หลังจากนั้นก็จะเป็นเรือชนอำเภอดอนพุธร่วมกับหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านหนองมนได้กำหนดจัดกิจกรรมเปิดตัวชุมชนท่องผู้ใหญ่บ้านทางสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดอนพุธแขกผู้มีเกียรติเป็นความร่วมมือของคนในพื้นที่เป็นหัวใจของความสำเร็จของโครงการขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขลงไปเยี่ยมชมบูธการจัดนิทรรศการด้านล่างแล้วก็เข้าสู่นะฮะในช่วงเกิน100ได้ไหมไม่เกิน100นะไม่เกิน100รีบเลยนะครับใครที่จะรับไข่ต้มนะครับกับผู้จัดการเรือแม่สีทางทองนะครับเป็นเรื่องอาถรรพ์นะครับ40 บาทอีกแล้วนะครับ40 บาทอีกแล้วไหนตรงไหนครับพ่อนะครับตรงนี้ไหนยกมือหน่อยครับตรงนี้ภาพถ่ายภาพครับเราจะพบกันมะนาวมาด้วยนะคะมะนาวอะไรเบอร์ถามว่าเอามะนาวเท่าไหร่199 ครับ199 ครับเป็นของอะไรนะ